เมื่อถึงวัยที่ลูกต้องไปโรงเรียนนอกจากความตื่นเต้นของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องลุ้นว่าลูกจะสนุกกับการเล่นกับเพื่อนและพร้อมเรียนรู้มากแค่ไหนยังต้องลุ้นว่าลูกจะไม่สบายจากโรคติดต่อของเด็กที่พบบ่อยในช่วงที่ไปเรียนหนังสือด้วยหรือเปล่าอย่างไรก็ตามคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลวันนี้ทีมงานคิดทันไอทีมีเคล็ดลับในการเตรียมความพร้อมให้ลูกแข็งแรงมีภูมิต้านทานมาฝากคุณผู้ชมกันสำหรับ5โรคที่มักระบาดในโรงเรียนมีดังนี้โรคไข้หวัดใหญ่เกิดจากการติดเชื้ออินฟลูเอนซาไวรัสซึ่งอยู่ในน้ำมูกน้ำลายและติดต่อผ่านการไอจามหรือการหายใจรดกันโรคท้องร่วงท้องเสียเกิดจากไวรัสโรตาติดต่อจากการได้รับเชื้อเข้าสู่ปากโดยตรงเช่นเชื้อปนเปื้อนมากับมือสิ่งของเครื่องใช้หรือของเล่นต่างๆรวมทั้งอาหารและน้ำโรคอีสุกอีใสเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากไวรัสวาริเซลลาซอสเตอร์ติดต่อโดยการหายใจเอาฝอยละอองจากทางเดินหายใจของผู้ป่วยเข้าไปหรือจากการสัมผัสโดยตรงกับตุ่มน้ำที่ผิวหนังของผู้ป่วยที่อยู่ในระยะแพร่เชื้อโรค RSV เกิดจากการรับเชื้อไวรัส RSV ผ่านทางสารคัดหลั่งต่างๆเช่นน้ำลายน้ำมูกไอจามเป็นต้นทำให้เกิดการติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจโรคมือเท้าปากเกิดจากเชื้อไวรัส Enterovirus 71ผ่านทางระบบทางเดินอาหารและระบบหายใจเช่นอาหารปนเปื้อนเชื้อโรคของเล่นปนเปื้อนเชื้อโรคหรือติดต่อผ่านการไอจามเป็นต้นสำหรับวิธีเสริมภูมิต้านทานแข็งแรงให้ลูกพร้อมไปโรงเรียนมีดังนี้รับวัคซีนที่จะเป็นสำหรับเด็กในแต่ละช่วงวัยเด็กยังต้องได้รับวัคซีนตามช่วงวัยการให้ลูกได้รับวัคซีนครบถ้วนเป็นหนึ่งในการเสริมเกราะภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงช่วยลดความรุนแรงของอาการหากเกิดการติดเชื้อและลดโอกาสการแพร่ระบาดของเชื้อในโรงเรียนอีกด้วยสอนเรื่องความสะอาดเพราะเวลาไปโรงเรียนเด็กๆมักมีการสัมผัสของเล่นหรือสิ่งของที่ใช้ร่วมกันเป็นจำนวนมากเป็นการเพิ่มโอกาสการระบาดของเชื้อโรคต่างๆในโรงเรียนได้ง่ายขึ้นเรื่องของการรักษาสุขอนามัยสามารถฝึกฝนได้ตั้งแต่ที่บ้านเช่นล้างมือหลังเล่นเสร็จล้างมือก่อนทานอาหารเป็นต้นกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะปรุงสุกสะอาดหลากหลายครบ5หมู่ให้เด็กได้รับสารอาหารและโภชนาการที่เหมาะสมตามช่วงวัยโดยเด็กๆสามารถเสริมด้วยนมวันละ 2-3 แก้วซึ่งปัจจุบันมีนมเสริมสารอาหารเป็นตัวเลือกเพื่อช่วยเพิ่มโภชนาการให้เพียงพอกับความต้องการของเด็กอีกด้วยจัดเตรียมตัวช่วยต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยหรือผ้าเช็ดหน้าเพื่อให้ลูกหยิบขึ้นมาใช้ได้ทันทีเช่นมาอยู่ใกล้เพื่อนที่เป็นหวัดหรือมีอาการไอจามเป็นต้นพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายเป็นประจำเด็กควรได้นอนหลับสนิทเฉลี่ย10ชั่วโมงต่อวันและให้เด็กวิ่งเล่นออกกำลังกายอย่างน้อย1ชั่วโมงต่อวันจะช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเติบโตได้อย่างสมวัยทั้งนี้หากทำเป็นประจำทุกๆวันเด็กๆก็จะมีภูมิต้านทานที่ดีมีร่างกายที่แข็งแรงพร้อมออกไปเล่นไปโรงเรียนกับเพื่อนๆได้อย่างมั่นใจ